สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่กูประดิษฐ์ชาแนลกันอีกครั้งนะครับกูประดิษฐ์ชาแนลพบกับผมนายแมนกูประดิษฐ์กันอีกเช่นเคยนะครับในคลิปนี้ผมก็จะมาทำการตอบความคิดเห็นนะครับในที่คอมเมนต์ตามคลิปต่างๆนะครับผมก็จะมารวมสรุปแล้วก็มาอธิบายเพิ่มเติมกันให้ฟังนะครับเพราะว่าบางทีในการพิมพ์ข้อความไปนะครับในการสื่อสารอะไรนั้นเนี่ยนะครับอาจจะเข้าใจในทางที่คลาดเคลื่อนกันนะครับก็มาพูดคุยกันนะครับมาข้อความแรกนะครับเมื่อ1 เดือนที่ผ่านมานะครับเป็นข้อความอันแรกเลยนะครับคุณกิโล11นะครับคุณกิโล11ถามมาว่า D0 ถึง D7 ไม่ต้องใช้หรอครับซึ่งคำถามมาสั้นๆห้วนๆนะครับผมก็งง D0 ถึง D7 ตรงไหนวะนะครับผมก็เลยแบบลองอ้างจากผังไดอะแกรมในบอร์ดแรมได้ไหมนะครับว่าเป็นตรงไหนนะครับแล้วก็ต่อมาผมนึกออกว่า D0 D7 น่าจะเป็นของตัว GLCD นะครับซึ่งในตัว GLCD ในเครื่อง 3D printer นั้นเนี่ยนะครับเป็นลักษณะการส่งข้อมูลแบบนะครับ SPI ก็คือ Serial Parallel Interface Bus นะครับก็คือเขาจะใช้การส่งข้อมูลนะครับแบบน้อยสายนั่นเองนะครับถ้าให้เข้าใจกันง่ายๆนะครับแต่ถ้าเป็นการส่งข้อมูลที่ใช้ D0 ถึง D7 นั้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นการส่งข้อมูลใช้แบบ Parallel นะครับก็จะมากสายหน่อยนะครับเขาคุณกิโล11นะครับเขาก็เลยบอกว่าเขาเพิ่งศึกษามาจากในเว็บนะครับเพิ่งศึกษาการใช้งานเจ้าตัว LCD นั้นเนี่ยมาจากในเว็บ Thai Easy Electronics นะครับตามนี้นะครับเขาก็เลยสงสัยถามว่า D0 D7 ทำไมถึงไม่ใช้นะครับผมก็ได้มีการอธิบายเพิ่มเติมไปนะครับว่าการใช้หน้าจอกราฟิกนะครับแตกต่างจากหน้าจอสำเร็จรูปยังไงนะครับหน้าจอสำเร็จรูปนะครับก็คือเวลาเมื่อเราพิมพ์คำสั่งนะครับยกตัวอย่างนะครับ 0x 31นะครับมันก็จะโชว์เป็นเลข1บนหน้าจอเลยนะครับแต่ถ้าในลักษณะการใช้ของจอ GLCD นั้นเนี่ยนะครับก็คือจอกราฟิกนั้นเนี่ยนะครับเราจำเป็นที่จะต้องสร้างจุดนะครับขึ้นมาเพื่อสร้างตัวอักษรเองนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับผมขออนุญาตเปิดกล้องนะครับในที่นี้นะครับถ้าผมอยากจะสร้างเลข1นะครับผมจะต้องสร้างพิกเซลที่1พิกเซลที่2พิกเซลที่3นะครับแล้วก็พิกเซลที่4พิกเซลที่5ที่6ไปนะครับตามจำนวนนะครับเอาว่าง่ายๆนะครับอย่างนี้นะครับก็คือเป็นตัวเลข1นะครับถ้าเรามองด้วยความไกลนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะมองเห็นเป็นเลข1แบบนี้นั่นเองนะครับซึ่งในหน้าจอ GLCD ซึ่งในหน้าจอ LCD นั้นเนี่ยนะครับในพิกเซลเราก็จะเห็นเป็นช่องสี่เหลี่ยมนะครับถ้าเขาเทสีดำเต็มเมื่อไหร่นะครับเราก็จะเห็นเป็นจุดแบบนี้นั่นเองนะครับในที่นี้ผมก็ยกตัวอย่างให้ดูนะครับซึ่งการเขียนโปรแกรมนะครับบน Arduino โดยใช้หน้าจอเจ้าตัว GLCD นั้นเนี่ยนะครับหรือว่าเจ้าจอกราฟิกนั้นเนี่ยนะครับจะใช้งานยากกว่าจอสำเร็จรูปนะครับซึ่งจอสำเร็จรูปมันก็จะมีเขาเรียกว่าฟังก์ชันอะไรมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับในชิปก็ใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับแต่มันก็จะเลือกลักษณะการแสดงผลที่เป็นรูปภาพไม่ได้นั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นตัวหน้าจอ GLCD นะครับเดี๋ยวนี้ใน Arduino เขาก็มี lib มีไลบรารีให้แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีการสามารถนำรูปภาพนะครับไปเจนเป็นไฟล์นะครับที่เป็นเลขฐาน16ได้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปบนบอร์ดแล้วก็จะเกิดรูปภาพบนตัวหน้าจอกราฟิกได้ก็ลองไปศึกษากันดูนะครับคุณกิโล11ต่อมานะครับคุณนางสาวสุวิมลนะครับแต่ยาลาดนะครับมาเต็มเลยจัดเต็มเลยคนนี้นะครับถามว่าแผ่นฮีทเบสหาซื้อได้ในไทยไหมนะครับแผ่นฮีทเบสผมไม่แน่ใจนะครับว่าคุณสุวิมลนั้นเนี่ยจะเอาแผ่นฮีทเบสไปทำอะไรนะครับซึ่งแผ่นฮีทเบสสามารถหาซื้อได้ในไทยนะครับก็มีอยู่หลายร้านนะครับแต่ต้องเลือกเขาเรียกว่า power supply ในการจ่ายพลังงานให้ดีนะครับแล้วก็เลือกตัวที่จะคอยเช็คหรือว่าทำหน้าที่ตัดต่ออุณหภูมิให้ดีนะครับเพราะว่าถ้าคุณต่อไฟไปเรื่อยๆโดยที่ไม่มีการตัดต่ออุณหภูมินะครับเจ้าแผ่นฮีเตอร์นะครับหรือว่าเจ้าแผ่นฮีทเบสตรงนี้นั้นเนี่ยนะครับเขาก็จะไหม้นะครับเพราะฉะนั้นในการซื้อฮีทเบสมาจ่ายไฟ12โวลต์นั้นเนี่ยนะครับคุณก็จะต้องมีตัวเช็คอุณหภูมิอยู่อีก1ตัวนะครับว่าถ้ามันร้อนเกินไปก็ต้องให้มันตัดนะครับก็คือคงอุณหภูมิเอาไว้ที่หน้าตำแหน่งนั้นนั่นเองนะครับ
อาจจะใช้ Arduino สร้างเป็นตัวเช็คอุณหภูมิก็ได้หรือว่าอาจจะไปซื้อเป็นโมดูลสำเร็จมาก็ได้นะครับเป็นตัวคอนโทรลอุณหภูมินะครับยังไงก็ลองหาดูนะครับแล้วก็ที่สำคัญเน้นย้ำอีกทีนะครับตัว power supply นะครับที่จ่ายไฟจะต้องจ่ายให้ได้นะครับเพราะว่าถ้าจ่ายได้ไม่ถึงนั้นเนี่ยนะครับเจ้าตัว heat base ก็จะไม่ร้อนนะครับแล้วก็จนถึงขั้นสุดท้ายก็คือเจ้าตัวจ่ายพลังงานหรือว่า power supply นั้นเนี่ยนะครับจะพังเพราะว่ามีการดึงกระแสที่มีลักษณะที่เกินนะครับหรือที่เขาเรียกว่า overload นั่นเองนะครับยังไงก็ลองดูกันนะครับลองดูว่าจะใช้ในงานไหนหรือว่าคอมเมนต์มาก็ได้นะครับว่าคุณจะใช้ในงานไหนงานอะไรนะครับบางคนก็อาจจะมีตั้งแต่เอาไปทำเป็นตู้ฟักไข่เอาไปทำเป็นกระทะนะครับมีหลายอย่างนะครับบางคนเอาบอกฮิตเบสมันสามารถเอาไปทำโตเกียวได้ไหมนะครับผมก็บอกเลยนะครับว่าได้เหมือนกันนะครับแต่มันจะได้ไม่ดีนะครับก็แนะนำให้ไปเป็นเตาแก๊สเตาไฟฟ้าอะไรไปซะดีกว่านะครับเพราะว่าอุณหภูมิที่เขาทำได้สูงสุดบนนี้นะครับก็ถ้าที่ผมเคยได้ลองเต็มที่เนี่ยก็150องศานะครับมันก็ทำให้พอเนื้อแป้งสุกอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ไส้ในอาจจะไม่สุกนะครับต่อมานะครับคุณณวมินนะครับณวมินนะครับถามมาในคลิปวิดีโอนะครับว่าในคลิปลูกปืนนะครับในคลิปนี้เนี่ยในคลิปของการสร้าง 3D printer นั้นเนี่ยนะครับมันเป็นลูกปืนแบบเซลล์อะไรนิ่งหรือเปล่านะครับผมก็ภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรงนะครับในที่นี้นะครับผมก็ตอบไปว่าเป็นลูกปืนแบบธรรมดาครับมันจะอยู่ในเบ้านะครับเป็นอลูมิเนียมหล่อมันสามารถแกะออกมาได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูลูกปืนนะครับแบบเซลล์ aligning นะครับเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเราหากันสดๆเลยนะครับลูกปืนแบบเซลล์ aligning นะครับก็จะเป็นลูกปืนที่มีอย่างนี้นะครับก็จะเป็นลูกปืนแบบนี้ที่สามารถหมุนได้นะครับมีลูกปืนแบบรอบนะครับแต่ลูกปืนที่ผมโชว์ให้ดูในคลิปนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะหยิบตัวจริงมาให้ดูนะครับขอเวลากันสักนิดนึงตอนนี้ผมตอบไปแล้ว7นาทีนะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะไปหยิบของมาก่อนมาแล้วนะครับมาแล้วไม่ช้าไม่นานนะครับเพราะว่ากล่องอยู่ใกล้ตัวผมนั่นเองนะครับในที่นี้นะครับผมจะหยิบลูกปืนนะครับมาให้ดูกันนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับลูกปืนตอนนี้อยู่ในถุงนะครับเป็นแบบนี้นะครับเอาให้คุณนวมินทร์ดูนะครับซึ่งเจ้าลูกปืนนะครับแบบนี้นั้นเนี่ยนะครับเขาสามารถที่จะแกะออกได้นะครับถ้าสังเกตดีๆนะครับผมคงต้องฟิกโฟกัสให้ดูนะครับในที่นี้นะครับเดี๋ยวผมขอเลือกนะครับคอนฟิกวิดีโอให้ดูกันก่อนนะครับผมจะได้ปรับโฟกัสให้นะครับโฟกัสไม่ออโต้นะครับปึ๊บนะครับลักษณะลูกปืนนะครับเขาก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับเป็นลูกปืนลักษณะที่เป็นเบ้าเต็มๆนะครับเขาสามารถที่จะแกะออกมาได้นะครับเดี๋ยวผมหาดูก่อนว่าตัวไหนแกะได้นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับเราจะเห็นกันอย่างได้ชัดนะครับเขาก็จะดึงออกมาได้แบบนี้นั่นเองนะครับตรงนี้เป็นเบ้าอลูมิเนียมหล่อนะครับเบ้าอลูมิเนียมหล่อตรงนี้ก็จะเป็นลูกปืนนะครับสังเกตว่าด้านข้างไม่มีลูกปืนนะครับสังเกตว่าด้านข้างจะเป็นลักษณะนูนนิดนะครับโค้งนิดนะครับวิธีการใส่เขาเข้าไปนะครับเราก็ต้องใส่ท่านี้นะครับแล้วก็บิดกลับไปอย่างนี้นะครับแล้วเขาก็จะใช้แรงกดหรือแรงอัดนะครับแรงกดหรือแรงอัดกดอัดลงไปณตำแหน่งนี้นั่นเองนะครับเพื่อให้มันอยู่สภาพราบเรียบแบบนี้นั่นเองนะครับแต่ตัวนี้ผมคาดว่าเขาน่าจะกดมาไม่ดีนะครับพอการกดนะครับถ้าเขากดไม่ได้ศูนย์นะครับมันก็จะทำให้เจ้าตัวนี้ไม่ได้ศูนย์นั่นเองนะครับก็คือจะเบี้ยวไปทางซ้ายทางขวานิดนึงนะครับซึ่งถ้าเป็นในงานออโตเมชันหรือว่าในงานที่ต้องใช้ความแม่นยำสูงนั้นเนี่ยผมก็บอกเลยว่ามีความคลาดเคลื่อนอยู่นะครับ
แต่ก็เป็นของที่ราคาถูกนะครับที่ผมมีอยู่อันนี้ผมก็เอามาให้ดูกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นการตอบข้อความนะครับของคุณณวมินไปนะครับเรียบร้อยต่อมานะครับเป็นคุณวรุณีนะครับวรุณีต่อมานะครับขออนุญาตนะครับอันนี้ผมจะอ่านข้อความเขาให้ฟังนะครับขออนุญาตดื่มน้ำนิดนึงนะครับขออนุญาตนะครับพอดีหนูซื้อเครื่องมาประกอบเองพอใช้แล้วนะครับทีแรกไม่มีปัญหานะครับพอหรือประกอบใหม่นะครับอุณหภูมิเพี้ยนสายไม่ขาดแต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรแล้วก็พัดลมตัวเป่าชิ้นงานนะครับไม่ติดนะครับไม่ทราบว่ารับสอนทำไหมพอดีมันเป็นโปรเจกต์จบนะครับอันนี้ผมก็จะมาบอกให้ฟังนะครับก็คือข้อแรกที่ผมต่อไปนะครับอุณหภูมิเพี้ยนเกิดจากตำแหน่งเซ็นเซอร์นะครับที่มันอาจจะเสียบสลับกันนะครับระหว่างเจ้าตัวเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิที่ตัว heat base นะครับก็คือที่ตัวพื้นผิวของเครื่อง 3D printer นั่นเองนะครับกับเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิระหว่างตัวหัวฉีดนะครับซึ่งมันจะอยู่ใกล้กันถ้าน้องวัดรุณีเนี่ยเสียบสลับกันนะครับก็จะทำให้อุณหภูมินะครับมันก็จะไม่ตรงกันนั่นเองนะครับถ้าเราทำความร้อนที่ฮีเตอร์นะครับอุณหภูมิก็อาจจะอยู่ที่35องศาไปเรื่อยๆนะครับแต่ความจริงแล้วนั้นเนี่ยนะครับอุณหภูมิที่ฮีเตอร์นั้นเนี่ยมันร้อนมากๆนะครับเนื่องจากว่าอุณหภูมิไม่ตรง2นะครับพัดลมตัวเป่าชิ้นงานไม่ติดนะครับเกิดได้จาก2สาเหตุนะครับรวมถึงสาเหตุแรกด้วยคือการติดเซ็นเซอร์ที่ผิดนะครับ1การตั้งค่าในเฟิร์มแวร์2การตั้งค่าในซอฟต์แวร์นะครับซึ่งในโปรแกรมที่เราเอาไว้ใช้ทำการเขาเรียกว่าโปรแกรมสไลเซอร์นะครับในการที่จะให้ชิ้นงานทีดีเกิดขึ้นมาได้นะเนี่ยเราจะต้องนำโมเดลเข้าไปสู่โปรแกรมนี้นะครับมันจะมีการตั้งค่าว่าอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับหัวฉีดถึงจะทำงานพัดลมที่หัวฉีดถึงจะทำงานหรือว่าพัดลมที่เป่าตัวฮอตเอนอะไรก็แล้วแต่นะครับถึงจะทำงานก็ต้องดูนะครับว่าเสียบสายเป็นยังไงแล้วก็การตั้งค่าอุณหภูมิอยู่ที่ระดับเท่าไหร่นะครับในที่นี้ผมก็ได้ยกตัวอย่างไปเช่นว่านะครับถ้าน้องอรุณีตั้งในซอฟต์แวร์ตัวนี้เอาไว้อยู่ที่95องศาแล้วให้พัดลมทำงานเนี่ยพัดลมก็จะทำงานแต่ถ้าน้องอรุณีนั้นเนี่ยนะครับปิดฟังก์ชันนี้เอาไว้นะครับพัดลมมันก็จะไม่ทำงานเลยนั่นเองนะครับก็ต้องดูกันดีๆส่วนข้อที่3นะครับสอนทำได้ไหมนะครับผมก็เลยบอกไปว่าผมสามารถสอนทำให้ได้นะครับให้บอกรายละเอียดของเครื่องพร้อมโปรแกรมที่ใช้งานมานะครับยังไงนะครับผมคาดว่าน้องอรุณีน่าจะแก้ปัญหาได้แล้วนะครับเห็นเงียบไปก็ไม่เป็นอะไรนะครับก็ผ่านไปแล้วนะครับก็ขอให้โชคดีกับโปรเจกต์นะครับต่อมานะครับคุณ Banana Shark Tiger นะครับคุณ Banana Shark Tiger ก็เป็นคำถามที่ดีนะครับก็มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับในเครื่อง 3D printer นะครับผมก็ตอบไปว่านะครับมีหลายอย่างนะครับจนผมต้องทำเป็นคลิปวิดีโอออกมาเพิ่มเติมนะครับสำหรับคนที่อยากจะมีเครื่อง 3D printer เองนะครับแล้วก็ผมก็เลยทำคลิปที่ผ่านไปนะครับตอนนี้อัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปทำการเผยแพร่นะครับว่าถ้าสนใจอยากจะมีเครื่อง 3D printer สักเครื่องหนึ่งนั้นเนี่ยนะครับจะสร้างเองหรือว่าจะซื้อเครื่องสำเร็จดีนะครับซึ่งในคลิปวิดีโอนั้นเนี่ยผมก็จะได้บอกไปหมดทุกอย่างนะครับว่าเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับซึ่งในที่นี้เอามาถึงการตอบคำถามก่อนนะครับผมไม่นอกเรื่องก็คือผมก็บอกไปนะครับว่าบอร์ดมันมีหลายอย่างมากนะครับผมก็บอกไปแค่บางส่วนนะครับแล้วก็ผมบอกจากประสบการณ์ที่ผมได้ลองผ่านมานะครับประสบการณ์ที่ผมผ่านมาจากการคำนวณรายละเอียดของทั้งหมดถ้าซื้อแยกกับซื้อสำเร็จนะครับถ้าซื้อแยกนั้นเนี่ยจะแพงกว่าซื้อสำเร็จมากนะครับผมยกตัวอย่างเครื่องนะครับ Prusa i3 ในราคาซึ่งเป็นเครื่องที่ผมคิดว่าราคาถูกที่สุดแล้วก็แพร่หลายค่อนข้างมากที่สุดนะครับซึ่ง Prusa i3 ตัวนี้เป็นของเมืองจีนนะครับไม่ใช่ของแท้ราคาก็จะอยู่ที่ 7,525 บาทนะครับส่งฟรีนะครับแล้วก็เจ้าอื่นนะครับราคามันก็จะขึ้นลงนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมแนะนำว่าให้ดูในคอมเมนต์นะครับยอดการสั่งซื้อแล้วก็คำติชมนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเพราะว่าในคอมเมนต์จะเป็นตัวบอกว่าสินค้าเจ้านั้นดีหรือไม่ดีนะครับยังไงต่อมานะครับถ้าซื้อของแยกชิ้นส่วนในประเทศไทยนะครับผมบอกได้เลยว่าเกิน 10,000 บาทแน่นอนนะครับเพราะว่าของที่
ร้านค้าเจ้าต่างๆสั่งซื้อมานั้นเนี่ยนะครับเขาก็จะต้องมีการเขาเรียกว่ากำไรนะครับเขาก็ต้องการได้กำไรคงไม่มีใครซื้อของมาแล้วอยากขายของแล้วขาดทุนหรือว่าเท่าทุนนะครับทุกคนคงอยากได้กำไรเพราะฉะนั้นนะครับผมก็เลยบอกว่าของราคาถ้าซื้อชิ้นส่วนแยกในไทยเนี่ยเกิน 10,000 บาทแน่นอนนะครับแล้วผมก็ถามว่าถ้าเป็นมือใหม่แล้วนั้นเนี่ยซื้อถ้าเป็นมือใหม่คือทุกคนเห็นเครื่อง 3D printer ทุกคนก็อยากที่จะซื้อมาแล้วพิมพ์งานใช้ได้เลยนะครับไม่อยากที่จะยุ่งยากกับการสร้างหรือประกอบเครื่องนะครับผมก็เลยแนะนำว่าถ้าอยากใช้เลยเนี่ยนะครับผมก็แนะนำว่าให้ซื้อเครื่องเป็นเครื่องสำเร็จนะครับที่ซื้อมาปุ๊บมาถึงที่บ้านวางเครื่องใส่ลวดใช้งานซอฟต์แวร์พิมพ์งานได้เลยนะครับแต่ก็ที่สำคัญนะครับต้องดูบริการหลังการขายให้ดีนะครับถ้าสนใจนะครับที่จะสร้างเครื่องเองนั้นเนี่ยนะครับผมก็แนะนำให้ดูคลิปต่างๆของผมที่ผมจะสร้างให้หมดก่อนนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือเงินในกระเป๋านะครับว่าทางคุณบานาบี้นั้นเนี่ยนะครับจะยอมจ่ายเท่าไหร่หรือว่าจะลงแรงในการสร้างเครื่องสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเครื่องที่ทำการสร้างนั้นเนี่ยนะครับปัญหามันย่อมมีนะครับมันย่อมมีอุปสรรคเยอะแยะมากมายนะครับผมก็บอกว่าบางคนไม่อยากรู้เรื่องส่วนประกอบนะครับบางคนอยากใช้งานเลยก็อย่างที่ผมได้บอกไปข้างต้นนะครับถ้าใจรักในงาน DIY นั้นเนี่ยนะครับผมก็จะแนะนำให้ได้นะครับว่าคุณบานาบี้ต้องการที่จะมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ส่วนประกอบเครื่องมันมีอะไรเป็นยังไงนะครับผมก็สามารถที่จะบอกได้แต่ถ้าเป็นเครื่องที่ผมสร้างเองนะครับอยู่ที่ราคา 20,000 กว่าบาทถามว่าทำไมมันแพงจังนะครับผมก็บอกว่าเพราะว่าผมสามารถเลือกของได้ว่าผมจะเอาเครื่องเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับจะไม่มีชิ้นส่วนพลาสติกสเต็ปมอเตอร์ก็จะเอาค่อนข้างละเอียดเพื่อให้งานที่ปริ้นออกมาค่อนข้างดีค่อนข้างเนียนอะไรก็ว่าไปนะครับซึ่งมันจะมีหลายอย่างแล้วมันก็จะมีการซื้อของที่แบบซื้อสุ่มอะครับเขาเรียกว่าการซื้อสุ่มก็ซื้อมาเจ้านี้ไม่ดีนี่หว่าเก็บไว้เค็มอะไรไม่ได้นะครับเค็มไปแล้วก็มีแต่เรื่องนะครับแค่เก็บเอาไว้เราก็จำเอาไว้เจ้านี้ดีเจ้านั้นไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเลยเป็นตัวเพิ่มราคาขึ้นมานะครับแล้วก็สิ่งที่ผมกลัวที่สุดนะครับคือผมเกรงว่าถ้าใจไม่รักจริงแล้วนั้นเนี่ยในการซื้อเครื่องกึ่งสำเร็จรูปหรือว่าเครื่องประกอบเองนั้นเนี่ยนะครับถ้าใจไม่รักจริงแล้วนั้นเนี่ยซื้อมาก็คือคุณก็ทิ้งนะครับเพราะว่ามันใช้งานไม่ได้นะครับเหมือนกับที่ผมได้ประสบพบเจอมาในหลายๆท่านนะครับซื้อมาแล้วมันใช้งานไม่ได้มันใช้งานลำบากใช้งานยุ่งยากนะครับเขาก็ทิ้งกองเอาไว้นะครับก็เหมือนผมเหมือนกันนะครับเมื่อก่อนนี้ผมก็กองจนผมมาปลุกผีอีกรอบหนึ่งนะครับโดยการทำคลิปผมก็ได้เครื่องมา2เครื่อง3เครื่องนะครับของที่ยังดองอยู่อีกนั้นเนี่ยก็สามารถประกอบเครื่องได้อีก2เครื่องนะครับผมก็เลยบอกว่าถ้าใจไม่รักจริงเนี่ยผมกลัวว่าคุณบานาบี้นะครับจะเสียเงินเปล่านั่นเองนะครับแต่คุณบานาบี้นะครับก็ตอบกลับมาว่าผมสนใจที่ประกอบเองครับกำลังเรียนรู้จากคลิปของคุณอยู่ผมก็ขอบคุณนะครับแล้วผมก็ได้แนะนำคุณบานาบี้ไปนะครับว่าถ้าสร้างเครื่อง 3D printer เองนะครับถ้าเราเบื่อเครื่อง 3D printer แล้วนั้นเนี่ยนะครับเจ้าเครื่อง 3D printer ที่เราสร้างนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะประยุกต์เป็นเครื่อง CNC หรือเป็นเครื่องยิงเลเซอร์หรือว่าเลเซอร์คัตได้นั่นเองนะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้พอเรามีความรู้มากในระดับหนึ่งนะครับเครื่อง 3D printer มันก็จะไม่จบอยู่แค่เครื่อง 3D printer นะครับมันสามารถที่จะประยุกต์เป็นเครื่องอื่นได้นั่นเองนะครับอันนี้คือนะครับการตอบนะครับของคุณบานาบี้นั่นเองนะครับต่อมานะครับคุณจอห์นแหลงคลิปนะครับจอห์นแหลงคลิปผมไม่รู้ผมพูดถูกหรือเปล่านะครับจอห์นหรือจอห์นนะครับผมไม่แน่ใจขออภัยด้วยนะครับสอนหาในคูล่าได้ไหมครับนะครับคือผมค่อนข้างงงกับคำถามนะครับผมก็บอกไปตรงๆนะครับว่าผมงงกับคำถามนะครับผมก็เลยเอาสิ่งที่ผมพอจะอ้างอิงและพอจะที่จะเข้าใจให้ได้บ้างนะครับก็คือสอนหาเฟิร์มแวร์ในคูล่าได้ไหมนะครับผมก็ตอบไปว่านะครับถ้าเป็นเฟิร์มแวร์ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้กับซอฟต์แวร์ของตัวคูล่าได้นะครับซอฟต์แวร์ที่เป็นตัวสไลเซอร์หรือว่าตัวปริ้นงานนั่นเองนะครับแต่ฟังก์ชันการทำงานนะครับจะไม่เท่ากับเครื่องของ Ultimaker นะครับ Ultimaker นะครับเป็นบริษัทที่สร้าง
เป็นเครื่อง 3D printer เครื่องหนึ่งนะครับซึ่งเขาจะมีซอฟต์แวร์ในการใช้งานของเขานะครับซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ Cura นี่เองนะครับซึ่งบอร์ดในการทำงานของเครื่อง Ultimaker นะครับจะเป็นบอร์ดโดยตรงพอเขาใช้แมทกันแล้วนั้นเนี่ยนะครับเขาก็จะทำงานได้เต็มฟังก์ชันเต็มประสิทธิภาพแต่บอร์ดที่ผมสอนนะครับมันเป็นคนละบอร์ดกันนะครับแต่มันก็สามารถใช้งานได้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะใช้งานได้เต็มร้อยหรือไม่นะครับแล้วผมก็ตอบกลับไปว่าถ้าเป็นในส่วนของเรื่องของการใช้ซอฟต์แวร์ Cura ลึกๆนั้นเนี่ยนะครับผมไม่มีความรู้สักเท่าไหร่นะครับผมเพียงแต่ใช้งานว่าสามารถใช้เฟิร์มแวร์ของ Lipitite สามารถไปปิ้นกับซอฟต์แวร์ Cura ได้แค่นั้นจบนะครับซึ่งถ้าผมเจาะจงเป็นเฉพาะทางไปนั้นเนี่ยตัวผมเองผมก็บอกเลยผมก็ไม่ได้เซียนในเครื่องหลายๆเครื่องขนาดนั้นนะครับผมแค่พอรู้งูปลาแล้วก็นำประสบการณ์ที่ผมได้เรียนรู้มานะครับจากการใช้เครื่อง 3D printer จริงนะครับก็มาบอกกล่าวให้ทุกท่านได้ฟังได้รับชมกันเพราะว่าผมสังเกตว่ายังไม่ค่อยมีใครทำคลิปที่ค่อนข้างที่จะเปิดขนาดนี้นะครับเปิดขนาดผมก็คือแบบสอนตั้งแต่สเต็ป1 2 3 4จนคุณสามารถใช้เครื่องได้เองนะครับอาจจะมีบางท่านเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแล้วก็การอธิบายของผมนะครับบางทีอาจจะงงบ้างอะไรบ้างเพราะว่าผมบอกแล้วนะครับการอธิบายในคลิปวิดีโอของผมนั้นเนี่ยเป็นโลบัดเจ็ตนะครับตอนนี้ขอดูเวลานะครับ21 นาทีก็เกินไปมากแล้วนะครับก็ยังไงนะครับในการตอบความถามความคิดเห็นนะครับของทุกท่านผมก็ขอบคุณเอาไว้นะครับณที่นี้นะครับยังไงนะครับก็ได้โปรดกดไลค์หรือว่ากด Subscribe หรือว่าท่านใดมีคำติชมหรือคำแนะนำหรือว่าปัญหาอะไรนั้นเนี่ยนะครับก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับในคลิปของกูประดิษฐ์ Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมคงจะต้องลาไปก่อนนะครับสำหรับการตอบคำถามก็หมดแล้วนะครับคำถามก็มีเพียงอยู่เท่านี้นะครับถ้ามีอะไรเพิ่มเติมนะครับผมก็จะมาทำคลิปในการตอบความคิดเห็นนะครับให้อีกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงขอจบกันไปก่อนนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย